เมย์วันนี้มา3ประเทศปวดตูดรู้เลยว่าเบนแบบเจออะไรมาบ้างไงเพราะปกติก็ไม่เคยไป เวียดนามคนขี่รถกันปกตินะแล้วสนุกไหมล่ะ สนุกมันก็ไม่เคยแบบว่าโรดทริปขนาดนี้ไง 1 ชั่วโมงถึงฮาลองเบย์ใช่ไหม เขาทำครั้งแรก อลังการมากถ้ำรุ่งเช้าใจกลางจังหวัดนครพนมอากาศยังคงหนาวเย็นในช่วงปลายหนาวผมอยู่ที่ร้านข้าวเกรียบปากหม้อสีเทพร้านที่หลายคนแนะนำให้ผมมากินเป็นอาหารเช้าซึ่งกับคนที่ไม่ได้ใส่ใจเรื่องอาหารเท่าไหร่อย่างผมวันนี้ก็ใส่ใจขึ้นมามากกว่าปกตินิดหน่อยเพราะผมพาเมย์มาออกทริปด้วยซึ่งนี่ถือว่าเป็นโรดทริปครั้งแรกของเมย์กับผมที่เราจะออกทริปขี่รถไกลจากประเทศไทยเข้าสู่ลาวไปจนถึงเวียดนามสวัสดีครับทางไหนไปทางนี้เหรอพี่อ๋อครับขอบคุณครับครับพี่ชายเดี๋ยวเราไปด่านลาวเลยใช่ไหมใช่ก็คือด่านไทยเสร็จแล้วใช่โอเคง่ายจังมากับพี่มันก็อย่างเงี้ยแล้วน้อง แน่นอนว่าการข้ามประเทศในโซนระแวกบ้านเราการข้ามไปยังประเทศที่3อย่างเวียดนามมีกฎที่ต้องใช้ไกด์กับทัวร์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยผมเลยมากับพี่ชายเหมือนเดิมซึ่งเราเริ่มขี่ข้ามสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่3เพื่อข้ามไปยังฝั่งลาวที่ผมมักจะเรียกว่าท่าแขกเพราะว่าเส้นทางนี้ผมเคยขี่รถข้ามไปคนเดียวครั้งหนึ่งในอดีตแต่นั่นก็เป็นการท่องเที่ยวแค่ในประเทศลาวต่างจากครั้งนี้ที่เราจะวิ่งกันไปไกลจนถึงเวียดนามมาถึงด่านลาวแล้วแต่เขาบอกว่าตอนนี้ไฟดับนะต้องรอแป๊บนึงก่อนรอไฟมาถึงจะข้ามไปได้ อันนี้เพิ่งเคยเจอครั้งแรกไฟดับป่ะพี่ชายขอพาสปอร์ตด้วยครับขอพาสปอร์ตด้วยครับด่านแรกกับการเข้าไปยังลาวอีกเช่นเคยเรื่องเก่าสำหรับผมแต่เป็นเรื่องใหม่สำหรับเมย์ได้เวลาแล้วผมไม่ค่อยมีความมั่นใจเท่าไหร่ที่จะพาเมย์มาเสี่ยงอันตรายด้วยบนท้องถนนที่เรียกว่าต้องข้ามไป 2-3 ประเทศแต่ถ้าเคสไปกับทัวร์และมีคนมากกว่า1คนนั่นถึงเป็นสิ่งที่ผมจะทำเพราะในสถานการณ์แบบนี้ความปลอดภัยจะต้องมาก่อนมันก็เป็นความสบายใจอย่างหนึ่งที่จะมีหลายๆคนมาช่วยดูแลเพราะนี่เป็นทริปที่ไม่ใช่การเดินทางลำพังของผมเพียงคนเดียวผมไม่รู้ว่าเมย์จะสนุกกับการเดินทางในทริปนี้ได้มากแค่ไหนเพราะหลังจากเราผ่านลาวและเข้าไปยังเวียดนามแล้วเราก็จะเลาะตั้งแต่เวียดนามกลางไปจนถึงเวียดนามเหนือเกือบทั้งหมดเลยนี่เราอยู่ลาวแล้วนะใช่ที่เปิดที่แล้ว อะไรนะ The Lock View Point ที่ลาวก็เราขี่กันมาประมาณเท่าไหร่70 โลป่ะ80 โลได้80 โลมีช้อนเดียวอ่ะนี่เขาเอามาให้นะแต่เขาเปิดเหนื่อยไหมไม่นะมันแค่แบบปวดตูดนิดนึงบ่อเดิมดูดิตอนไหนอะไม่รู้แล้วคือแบบอากาศมันเย็นใช่ป่ะมันก็เลยแบบแห้งไปเลยไม่รู้สึกอะไรเลยเห็นอีกทีคือเอาเห็นแดดอย่างนี้มันอากาศมันเย็นให้ได้เหมือนกันนะเย็นแบบพอดีถ่ายอะไรไหมคลิปรีวกิจวัตรของเมย์เวลาไปเที่ยวกับผมถ้าว่างเมื่อไหร่ก็จะเป็นการถ่ายคลิปสั้นของตัวเองเล่นเมื่อนั้นในขณะที่ผมถ่ายคลิปกล้องใหญ่อย่างเอาเป็นเอาตายเมย์ก็มักจะลืมที่จะเข้ามาช่วยผมเพราะคิดว่าผมทำได้ดีด้วยตัวเองมาโดยตลอดแต่สุดท้ายแล้วผมก็มักจะเรียกเมย์มาช่วยอยู่บ่อยๆเพราะแน่นอนว่าถ้าเดินทางด้วยกันแล้วเราก็คงหนีไม่พ้นที่จะต้องช่วยเหลือกันไปตลอดเพราะนี่คือโรดทริปที่บันทึกการเดินทางของเราไปพร้อมกันไม่เหมือนหลายครั้งที่เราไปเที่ยวโดยที่ไม่ต้องมีกล้องไปด้วยฉะนั้นผมเลยฝึกเมย์ไว้ให้ชินกับการเดินทางที่ต้องรับผิดชอบในผลงานของตัวเองไปด้วยซึ่งก็เป็นสิ่งที่เมย์ต้องค่อยๆปรับตัวไปในระหว่างทาง
และแล้วเราก็ข้ามมาถึงยังด่านน้ำพาวจุดที่เราจะข้ามจากลาวไปยังเวียดนาม ไม่เข้มงวดเนาะก็พี่ก็เข้าตั้งแต่ด่านห้วยโกนเนี่ยแล้วก็ไปด่านปางหกที่จะไปซาปาใช่ไหมเขาไม่ให้เข้าเวียดนาม มากัน5 คันเขาไม่ให้เข้าพี่ก็เลาะมาเรื่อยๆเลย4-5 ด่านจนกระทั่งถึงตรงเนี้ยนี่คือด่านสุดท้าย พี่จำได้เลยน้ำพาวแล้วมันจะมีลำห้วยลำธารน้ำใสปิ้งแล้วก็มาถึงเนี้ยถอดใจแล้วอะคือตอนนั้นได้ขี่กัน3-4 ทุ่มควายนอนเต็มถนนเลยนะถอดใจแล้วเขาบอกว่ายังไงก็ต้องเอาทัวร์ให้ทัวร์มารับไม่งแค้นจัดกลับไปไม่งจดทะเบียนบริษัทเลย น้ำพาวนี่ข้ามไม่ได้ใช่ไหมพี่ มันจริงๆมันข้ามไม่ได้ทุกที่แหละลาวไปเวียดนามเนี่ยเพราะเราเป็นไทยไงแต่คนลาวข้ามไปมาอย่างนี้ได้มันเหมือนไทยลาวอ่ะเข้าไปพี่ชายแล้วเดี๋ยวเราข้ามเลยปะเดี๋ยวเราข้ามเลยอ่ะหรือว่าต้องรอพี่ชายอันนี้เขียนว่าอะไรอ่ะด่านสาธิมเหรอ ด่านเลย อะไรอ่ะดอเด็กสระอา ด่านแล้วล่ะแต่อันเนี้ยน้ำพาวโอเคแต่อันเนี้ยออกเสียงว่าอะไรอ่ะ เจ้าหน้าที่นี่อ่านว่าอะไรครับไม่ใช่นี่อ่านว่าอะไรแต่ที่หล่อนะหน้าเกาหลีมากเลยใช่เหรอสากลเหรอ กอไก่นอหนูใช่ด่านนอหนู ด่านสากลน้ำพาวเหรอยังไงเมย์วันนี้มา3 ประเทศปวดตูดอ้าวไปขี้ไหมจะกินกี่ที่แล้ว3 ที่นะเอาหน้าด่านหน่อยห้องน้ำใกล้ห้องน้ำป่ะเมย์ยังไม่มาเหรออากาศเย็นเฉยอ๋อ19 องศาอากาศดีได้ลงทะเลฝั่งนู้นด้วยเป็นการข้าม 3 ประเทศที่เร็วที่สุดของผมในวันเดียวเราอยู่ในประเทศไทยลาวและเวียดนามนี่เป็นเส้นทางที่สั้นที่สุดที่จะข้ามจากไทยไปยังเวียดนามตอนนี้เราอยู่ที่ด่านน้ำพาวกำลังจะข้ามจากฝั่งลาวไปเวียดนามนะซึ่งเป็นด่านที่เราไม่เคยข้ามมาก่อนก็ถือเป็นอีกจุดหนึ่งที่เราจะข้ามไปตรงช่วงกลางของเวียดนามตอนนี้กำลังเตรียมเอกสารให้เรียบร้อยโอเคตอนนี้ข้ามมาฝั่งเวียดนามเรียบร้อยก็ลงไปก่อนนะบางคนเติมน้ำมันบางคนจะไปก่อนอะไรก็ว่าไปเรามุ่งหน้าตรงไปยังเมืองวินของประเทศเวียดนามวิ่งกันจนฟ้ามืดเพราะว่าเกิดไฟดับที่ประเทศลาวทำให้เราช้าไปเกือบ2 ชั่วโมงซึ่งสำหรับผมแล้วให้วิ่งในเวียดนามตอนกลางคืนก็ถือว่าหวาดเสียวกับการขับขี่ของผู้คนที่นี่อยู่พอสมควรแต่เราก็ค่อยๆขับขี่กันมาอย่างไม่เร็วจนสุดท้ายก็มาถึงยังโรงแรมของเมืองวินยังไงบ้างเมย์รถคิดครั้งแรกเมื่อยตูดคือแบบว่ารู้เลยอะว่าแบบมันเหนื่อยนะรู้เลยว่าเบนแบบเจออะไรมาบ้างไงเพราะปกติก็ไม่เคยไปไกลเวียดนามคนขี่รถกันปกติไงคือไฟเขียวแล้วก็คือต่างคนต่างไปอยู่ดีอะงงอะชีวิตแล้วสนุกไหมล่ะสนุกมันก็แบบมันก็ไม่เคยแบบว่าโรดทริปขนาดนี้ไงปกติมันก็แค่แบบใกล้ๆบ้านไปพัทยาอะไรแบบไม่ได้ระยะทางยาวอะไรอย่างงี้ใช่ปะแต่รอบนี้มันแบบจริงจังมากมันก็จะมีแบบความปวดตูดอ่ะแค่นี้ปวดตูดแล้วแม่งแบบคือผ่านลาวผ่านเวียดนามเนี่ยคือมันจะเป็นหลุมเป็นบ่อตลอดนะทางวันเดียว3 ประเทศก็คือรสชาติใหม่อ่ะปาร์ตี้เหรอเอาเนาะไปกินข้าวดีกว่าการจราจรในเวียดนามถือว่าติดขัดเล็กน้อยถ้าไม่ได้อยู่ในตัวเมืองใหญ่แต่ในวันพรุ่งนี้เราจะขี่รถมอเตอร์ไซค์ยาวไปจนถึงฮานอยจุดที่เป็นเมืองหลวงของเวียดนามซึ่งแน่นอนว่าเราคงจะได้เจอรถติดกันอย่างมหาศาลและการขับขี่รถมอเตอร์ไซค์ในเมืองที่เกือบจะเรียกว่ามีแต่มอเตอร์ไซค์คันเล็กในประเทศที่ใช้มอเตอร์ไซค์มากที่สุดในโลกรถคันใหญ่ๆอาจไม่ได้ขับขี่ง่ายเหมือนที่ผ่านมานั่นจึงทำให้เราต้องระวังเป็นพิเศษเพราะถ้าบอกตามตรงรถคันนี้ผมก็ยืมเขามาลองใช้
เพราะตอนนี้ผมไม่มีรถมอเตอร์ไซค์คันใหญ่ๆที่ให้เมย์ซ้อนได้สบายๆสักคันนั่นจึงทำให้ผมยืมรถมอเตอร์ไซค์คันใหญ่จากพี่พีระโทรเทคมาซึ่งถือเป็นครั้งแรกที่ผมยืมรถมอเตอร์ไซค์คนอื่นขี่ข้ามประเทศมาแบบนี้แต่ก็ทำให้รู้ว่าการทำใบมอบอำนาจนั้นก็ไม่ใช่เรื่องยากจากยืมรถชาวบ้านในประเทศขี่เที่ยวไปทั่วตอนนี้ผมชักจะอัพเลเวลในการยืมรถจากยืมขี่ในประเทศเป็นยืมขี่นอกประเทศไปแล้วสถานการณ์น่าจะมีรถของเราชนกับรถของคนเวียดนาม1 คันนะก็โอ้ข้างหน้านี่ชนยับเลยเนี่ยอันนี้ชนเท่าไหร่ยับเลยคือถนนเวียดนามนี่ต้องตึงหน่อยนะเพราะว่าคนเขาขับตัดไปตัดมาเลี้ยวเขาไม่ดูด้วยอะไรเงี้ยแล้วบางทีพวกเราใช้ความเร็วกันไงซึ่งเราต้องไม่ใช้ความเร็วอ่ะอย่าขี่เร็วเกิน100อ่ะนี่คือข้อสำคัญเลยเวลาผ่านเมืองซึ่งมันมีเมืองตลอดแล้วก็ขี่เร็วเกิน100เนี่ยมีโอกาสเกิดอุบัติเหตุแน่นอนเพราะว่าถนนที่นี่คนเขาขับกันซิกแซกวนไปวนมาจริงแต่เขาไม่ได้ขับเร็วนะแต่ว่าต้องระวังมากไม่งั้นต้องแบบโอ้โหจะเกิดอุบัติเหตุแบบนี้ได้ไปแล้วครับ GS 1 คันน่ากลัวไม่มี น่ากลัวไม่แต่เขาไม่ได้เป็นอะไรมากเขาแค่แบบว่าเอาว่าเขาไม่ได้ขับเร็วอะไรขนาดนั้นอันนี้แค่แบบคนเวียดนามก็แค่แบบเจ็บไหลอะไรของคนของเราก็ไม่ได้เป็นไรมีชุดกาดเกือบจะไม่ใช่เรื่องแปลกกับอุบัติเหตุของรถมอเตอร์ไซค์บนท้องถนนเวียดนามเรายังไปกันไม่ถึงฮานอยก็มีเรื่องในระหว่างทางแล้วแต่ในระหว่างเรื่องน่ากลัวที่เกิดขึ้นชาวบ้านที่นี่ก็สนุกกับการถ่ายรูปกับรถมอเตอร์ไซค์ผมกว่าที่คิดไว้โอเคเราต้องไปต่อแล้วล่ะเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะเคลียร์ตรงนี้กันนะแล้วเราก็ขับไปก่อนเดี๋ยวอยู่ตรงนี้นานๆเดี๋ยวโดนล็อกกันหมดเราไปกันโชคดีที่พี่ในคณะที่ขับมาไม่เป็นอะไรเราจำเป็นต้องออกเดินทางต่อและระวังให้มากกว่าเดิมอันนี้น่าจะเป็นทางด่วนนะแต่ว่าเราเดาว่ามอเตอร์ไซค์ก็จะเข้าทางด้านขวาสุดเหมือนกับหลายๆประเทศที่เขาทำกันนะก็อินเดียก็เป็นอย่างนี้นี่เราก็เข้าทางขวาสุดไปครับส่วนน่าจะมีรถตัดอะไรออกมาได้น้อยลงแล้วนะก็ปลอดภัยขึ้นดีผมกับเมย์ใช้คาโดเป็นอินเตอร์คอมพูดคุยกันไปในหมวกกันน็อกนั่นทำให้การออกทริปนี้เราได้พูดคุยกันตลอดเส้นทางเป็นความรู้สึกที่ผมไม่เคยได้ทำมาก่อนกับการได้พูดคุยไปตลอดเส้นทางในทั้งทริปแบบนี้เราได้ผ่านเข้ามายังประตูเมืองหลวงเก่าหัวลูตั้งอยู่ในจังหวัดนินบินเป็นเมืองหลวงแห่งแรกของเวียดนามในยุคที่รวมชาติได้สำเร็จที่นี่มีสถาปัตยกรรมที่สวยงามเตะตามากมายเป็นจุดที่คนมักจะแวะมาถ่ายรูปกันเมื่อมาถึงผมที่พาเมย์ออกมาเปิดโลกขี่มอเตอร์ไซค์โรดทริปครั้งแรกภาพถ่ายนั้นเป็นเรื่องหลักๆที่เราไม่พลาดแน่นอนแต่นี่ก็เป็นโรดทริปครั้งแรกของผมเหมือนกันที่จะได้ขี่มอเตอร์ไซค์ไปยังฮานอยเป็นครั้งที่3แล้วที่ผมกลับมายังประเทศเวียดนามการเดินทางดูจะเป็นชีวิตประจำวันของผมมากกว่าที่อยู่บ้านต้องบอกว่าผมไม่รู้ว่าชีวิตของผมมาอยู่ในจุดนี้ได้ยังไงโฮจิมินห์ยังพี่ยังเลยโฮจิมินห์อยู่ข้างล่างอ๋อใช่ฮอยอันยังพี่เอ้ยไม่ใช่นี่ฮานอยดิฮานอยยังพี่อันนี้เล่นมุกหรือหลุดจริงวะเนี่ยหลุดจริงอันนี้นินบินอยู่เลยนินบินอยู่เลยอีก100 โลอีก100 โลอีก100 โลไปหอยจ้อนะเดี๋ยวไปดูตลาดล้มหุบกันวันนี้นะพรุ่งนี้ดิวันนี้ไปไอ้นี้ก่อนไปสตรีทแบบเมืองเก่ากันไปเที่ยวกันตรงนี้เมืองอะไรพี่หรือว่าแค่อยู่นินบินครับถ้านินบินเนี่ยมันจะมีภูเขาหินปูนเหมือนฮาลองเบย์แต่ฮาลองเบย์อยู่ในทะเลใช่ไหมที่นี่อยู่บนน้ำก็ที่ขี่ผ่านมาแหละถ้าขึ้นโดนไปจะเห็นเนี่ยเขาเรียกฮาลองบกใช่ถูกต้องพักพวกเมื่อกี้เขาเคลียร์กันได้ยังไงไหมเรียบร้อยหรือยังเลยต้องรอปลายก่อนเรียบร้อยไม่มีปัญหางานไวก็ต้องใช้เงินแก้ปัญหานิดหน่อยโอเคแต่จริงเราถูกนะเพราะว่าเราวิ่งตรงไงเราวิ่งตรงแล้วเขาก็มาตัดหน้าเลยใช่แล้วก็มีเขาก็ตัดทางทางโอ้โหแม่งโหดจัดเจ้า100 ล้านดองโอ้โห100,000วางตายจ่ายไปกี่ดองเนี่ยไม่ถึง 30,000เอาหรอจบที่ 30,000ประมาณนั้นไม่เกินนั้นแหละจริงไม่ควรจ่ายด้วยซ้ำแต่ว่ามันจะเสียเวลาเหมือนกรณีเบนซ์อ่ะมันจะนานใช่ไหมมันจะต้องอยู่โรงพักต้องอะไรแต่ของเบนซ์คนจีนเขาไม่ได้มาคิด
เกินราคาเขาคิดแค่ค่าซ่อม ตอนแรกที่นโมมา ครับ แค่ครั้งเดียว ครั้งเดียว ครับ แล้วก็เข้า อ้าว โรงพยาบาลมันมีอีกครั้งหนึ่ง อ๋อ แต่ เพิ่ม ตอน มา นโมมา เขาก็ไปโรงพยาบาลแล้วนโมก็ไม่เห็น อ๋อเราไม่เห็น ครับ แต่คนข้างๆที่เขามองเห็นอ่ะ อ่า ก็คือเขาบอกว่าตัวไม่เป็นไร อ๋อ แต่แขนอันเนี้ยยกแบบแกว่งเลย แขวนเลยใช่ครับ อ๋อ บอกว่าหักเลย แล้วเอ่อปกติเนี่ยเกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ยมีให้เห็นได้เลยป่ะเขาตัดหน้าเราใช่ไหมหรือว่ายังไงฮะ ตอนนั้นพ่อนโมไปแล้วไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงครับพ่อพี่ยูอีคุยกับตำรวจ อ๋อ แต่ถ้าตัดหนาส่วนมากว่าคนเวียดนามอะเขาก็จะขับช้าแต่เขาแบบ แต่ อยาก เราขับเร็ว คือ คนไทยขับเร็ว ขับเร็วก็เลยมันจะเกิดนิดนึง แต่ครั้งแรกที่นโมเจอครับ อ๋อน้ำมาเจอครั้งแรก ครั้งแรกเลยครับพี่ อ๋อครับ ที่เวียดนามเนี่ยเขาขี่รถกันโหดกันนะ โหดคือแบบเขาจะมีแยกใช่ไหม อ่า แล้วเขาก็จะตัดเลี้ยวลงมาตลอด ทำไม่มองเลยอะ ใช่ แล้วก็จะมีไฟเขียวที่แบบว่าเขียวทางตรง แล้วก็ อ่า เขียวเลี้ยวด้วย คือทั้งสองฝั่งอ่ะ ไปพร้อมกัน ทั้ อะ งเลี้ยวไปพร้อมกัน แล้วเราก็ต้องแบบดูกันเอาเองว่าแบบ ใช่ คุณควรไปยังอะไรอย่าง แต่ เงี้ย เราก็ว่าเขาอย่างเดียวไม่ได้คือ ใช่ เขาขับรถค่อนข้างช้านะ ช้ามาก แต่คือเราอะประเทศไทยคนไทยอะ อ่า คือร้อยทั้งร้อย ขี่รถเร็ว ใช่ ขับรถเร็ว แต่มาอยู่ที่เนี่ยก็ขับไม่เกิน100หรอกมันเกิน100ไม่ได้เพราะว่ามันมีรถตัดตลอดคือมันต้องเดาแบบว่าเอ้ยเดี๋ยวมีใครตัดเปล่าเดี๋ยวมีใครตัดว่าห้ามชิวอะ อืม เพราะว่าต้องเผื่อว่าเขาตัดแล้วก็เหลือ70อะไรเงี้ย ใช่ มันจะได้แบบเบรกทันไง ใช่ ก็จะไม่ชน ขับรถกันต้องระวังในเวียดนามอยู่พระราชวัง หรูหราอลังการ นี่คือคาริฮาสน์ของเราเอง นอนเนี่ยมีจอทีวี สำหรับคนที่เดินทางต่อเนื่องมา 7 ปีครึ่งแล้วอย่างผม ต้องบอกว่าผมแทบไม่รู้สึกอะไรแล้วเมื่อเดินทาง มันเหมือนกับผมตื่นมากินข้าวเช้าในบ้าน แล้วก็ตื่นไปรดน้ำต้นไม้หน้าบ้าน สิ่งที่น่าสนใจกลายเป็นผู้คนรอบตัวมากกว่า และโดยเฉพาะเมย์ในทริปนี้ ที่ผมจะได้คอยสังเกตเขาในช่วงเวลาที่ง่ายดายอย่างเช่นการพบหมาแมวหรือวัว นั่นก็ทำให้เมย์ตื่นเต้นได้แล้วบนถนน และเรื่องรถติดในฮานอยก็เป็นเรื่องที่เราพูดคุยกันมาตลอดเส้นทางบ่นกันไปจนสุดท้ายเราก็มาจนถึงโรงแรมจนได้ นี่เป็นการสังเกตปฏิกิริยาของผู้ร่วมทาง กับความสนุกในแบบเริ่มต้นที่ผมไม่ได้มีมาสักพักใหญ่ๆแล้ว แสงสีของฮานอยในยามค่ำคืน ผู้คนมากมายมารวมตัวกันในที่แห่งนี้ เป็นเสน่ห์ของฮานอยที่เราพบได้ในค่ำคืนนี้ โอ้ซอยแบบคนเยอะมันอารมณ์แบบว่าข้าวสารบ้านเราอย่างเงี้ยนะมัน อารมณ์เนี่ยหรือไม่ก็นี่ walking Walking Street พัทยาคือคนเยอะจนเกรงใจอะถ่าย เพราะว่ามีต่างชาติผมทองผมดำอะไรมีทุกประเทศเลยเนี่ยอินเดียก็มีนะ ก็ที่นี่ใช่เขาน่าจะกินเบียร์กันอะไรกันเป็นหลักนะแล้วก็มีแบบนั่งพื้นกินอาหารชาบูอะไรเงี้ยเดินไปแล้วก็แบบมีคนเรียกให้เข้าร้านตลอดเวลาแล้วเราก็กินอะไรมาอิ่มแล้วแหละก็ไม่ได้จะนั่ง อากาศไป ไม่มีอะไรให้เสพอ่ะเฮ้ยคุณหาอะไรครับเนี่ย หาเพื่อนหายไปหมดเลย หาบาร์อะไรหรือเปล่า อ๋อทางโน้นเลยโคตรดุเลยอะอย่างดุอะต้องสี่แยกเนี้ยต้องเลี้ยวขวาไปเลยนะดังดุอะ on hour 5 minutes วัน One hour no 1 hour 1 hour okay around เนี่ยน้องนั่งเขาดูนะเขาก็คิดประมาณ 300,000 ซึ่งมันประมาณ350 บาทก็คงจะแพงหน่อยนะแต่ก็นานๆทีนะนั่งเล่นกัน นั่งรอบไอ้ walking street นี้ คือเดินมาก็งงนะว่าจะเดินไปไหนดีนั่งเลยแล้วกัน เห็นฝรั่งเขานั่งกันเราก็นั่งบ้างรถเข็นเราไปเรื่อย เห็นไปเรื่อยเราไม่ต้องคิด
ทำเพื่ออะไร คนไทย อ้าวนั่นไงเจอคนไทยเลย อ๋อ พี่ในกรุ๊ป พี่เขาคงสงสัยว่าทำไมอ่ะทำไม แต่ถ้าเป็นบ้านคนเดียวเองก็อาจนั่งนะ เพราะไม่รู้จะทำอะไรเถอะมันเหมือนแบบว่าเคยเห็นญี่ปุ่นก็จะมีรถไฟฟ้าแบบนี้แต่ว่าเป็นคน อันนั้นมันจะเท่หน่อยเขาแบบพลังกล้ามๆ ใช่แต่เราไป อันนี้แนวคุณลุงสามล้อแถวบ้าน เหมือน อัมพวาอะไรเงี้ย สามล้อเราสมัยก่อนที่แบบว่านั่งรถสามล้อเคยนั่งรถ เอ้ยสามล้อถีบ เป็นค่ำคืนสบายๆที่ถือว่าพาแฟนมาเที่ยว เพราะถ้าผมมาเองคงไม่ได้นั่งรถ3 ล้อแบบนี้แน่ๆรุ่งเช้าเรายังคงอยู่กันที่ใจกลางฮานอย กับแลนด์มาร์กอีกหนึ่งจุดที่เราได้พบเห็นอย่างอาสนวิหารเซนต์โจเซฟ โบสถ์โรมันคาทอลิกที่เก่าแก่ที่สุดในกรุงฮานอย ซึ่งมีต้นแบบมาจากวิหารนอตเทอร์ดัมตามในกรุงปารีส เป็นแหล่งประกอบพิธีทางศาสนาคริสต์และก็ยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของฮานอย สถานที่แห่งนี้สร้างขึ้นในช่วงปีคริสตศักราช 1884 ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่เวียดนามตกเป็นเมืองขึ้นของฝรั่งเศส นั่นจึงทำให้มีสถาปัตยกรรมแบบนี้เกิดขึ้นในฮานอย ชีวิตในเมืองหลวงวุ่นวายกันเป็นเรื่องปกติ แต่เราตั้งใจจะไปดูจุดที่วุ่นวายมากกว่าใจกลางเมืองแบบนี้ ตอนนี้เราอยู่ที่ฮานอยเฟรนสตรีทนะก็คือเรียกว่าอะไรนะกาแฟอะไรนะ กาแฟรถไฟ กาแฟรถไฟนะเอานั่งมาแล้วรถไฟก็จะวิ่งมาคล้ายๆตลาดร่มหุบเลยแหละซึ่งเขาก็จะขับมาช้าๆนะพอเป็นบรรยากาศที่คนก็จะนั่งแบบรถไฟคนละฝั่งเนี่ยนั่งกันจิบกาแฟอะไรอย่างนี้ต่างๆก็เคลื่อนมาแล้วตอนนี้หวังว่าจะแตกต่างกับตลาดร่มหุบบ้านเราถือว่าเฉียดมากเลยนะก็เมื่อกี้ก็จะมีเก้าอี้วางอยู่ฝั่งนู้นด้วยนะแต่ว่าเขาก็จะเก็บออกหมดเลยเวลารถไฟวิ่งเราก็ได้เห็นบรรยากาศแบบใกล้ชิดมากๆโอเคหมดขบวนจบได้ตบมือแบบหนังอินเดียหนังอินเดีย ได้เวลาที่เราจะออกเดินทางต่อ และต้องบอกลาฮานอยเพื่อไปยังเส้นทางต่อไป ถ้าเลือกได้ผมไม่อยากขี่มอเตอร์ไซค์ในฮานอย เพราะต้องบอกว่าที่นี่ขับขี่ยากพอสมควรกับการจราจรที่ติดขัดและการบีบแตรที่ดังสนั่นเรียกว่าอยู่ในระดับเดียวกับอินเดีย และอุบัติเหตุในเส้นทางก็มีให้พบเห็นได้ไม่ยาก เป็นภาพที่ย้ำเตือนว่าเราไม่ควรประมาทและใช้ความเร็วมากจนเกินไปที่นี่ถ้าไม่อยากต้องหัวเสียบนท้องถนนมากกว่าเดิม ว่าเติมน้ำมันก่อนอีก1 ชั่วโมงถึงฮาลองเบย์ใช่ไหมอีก50 กว่าโลทีนี้ผมต้องมานั่งฟังเรื่องปวดตูดของเมย์อีกครั้งแน่นอน บางทีผมก็ขี่รถมานานจนลืมไปว่าเราต้องปวดตูดไปแล้ว แต่ก็ไม่ใช่ว่าผมไม่รู้สึกปวดตูดเวลาขี่รถนานๆแต่เพราะว่ามันจำเป็นจนเกิดความเคยชินทุกครั้งที่รู้สึกปวดตูดก็จะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องปกติของการขี่มอเตอร์ไซค์แต่สำหรับคนที่เพิ่งเคยมาซ้อนมอเตอร์ไซค์ทางไกลครั้งแรกเสียงในหัวทุกอย่างก็จะพรั่งพรูออกมาตลอดเส้นทางจนผมเกือบจะลืมไปแล้วว่านี่คือปฏิกิริยาของคนที่เพิ่งเคยโรดทริปด้วยมอเตอร์ไซค์เป็นครั้งแรก อันนี้แบบขาตั้งลงอีกข้างนึงลงกันนะ เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง ลงเนี่ย มันไม่ลงอ่ะมันแป๊บนึงนะมันสูง อ๋อ มันตั้งไม่ได้ นั่นเลยไม่จับไปฝั่งนั้นแหละอยู่ไทยแลนด์Why you know Why you know me Thailand language แล้ว โอเคครับ thank Thank you you so much ลงฟุตบาทจ้าล้ม ก็เมื่อกี้ลงตรงนั้นก็ได้แล้วมีไหวไปมา เราจอดรถดูพระอาทิตย์ตกกันอย่างสบายใจและเราก็ทำรถตกฟุตบาทกันอย่างไม่คาดคิดพลาดอะไรก็ไม่พลาดแต่มาพลาดเรื่องที่ตลก
ถือเป็นสีสันในการเดินทางด้วย2ล้อและเราก็เดินทางเข้ามาถึงยังเมืองฮาลองเพื่อที่จะเตรียมตัวไปเที่ยวยังฮาลองเบย์ในวันรุ่งขึ้นเบนวันนี้ทางที่เราขี่มาสวยดีเนาะก็เราใช้ตัวเนี้ยคือในระหว่างขี่มอเตอร์ไซค์เราก็ใช้ Insta 360 X5 เนี่ยถ่ายไปก่อนเลยเราก็สายแบบยืดสติ๊กเนาะยาวๆออกไปพอถ่ายปุ๊บก็ค่อยมาเลือกมุมทีหลังได้คือเก็บได้หมดทุกมุมอ่ะเวลาจะติดหมวกกันน็อกให้มันติดอยู่ที่แฮนด์อะไรเงี้ยเราก็แบบถ่ายไปก่อนซึ่งมันก็เป็นตามสไตล์360นะที่เราใช้อ่ะแต่ X5 เนี่ยมันคือมันล้ำขึ้นไงมันดีขึ้นอีกหลายอย่างแล้วก็เลนส์การ์ดอะไรพวกเนี้ยคือเราไม่ต้องใส่เลยก็ได้คือตัวเนี้ยมันแข็งแรงแล้วก็เปลี่ยนเองได้เวลามันเป็นอะไรซึ่งกล้อง360เราจะมีปัญหาเรื่องนี้เลยว่ามันเปลี่ยนไม่ได้เวลามันเป็นอะไรแล้วอ่ะเป็นเลยแล้วเราก็จะเซ็งมากๆเรารู้สึกว่าพอเลนส์มัน cover แล้วอ่ะเราก็ติดทุกมุมได้เลยเราจะใช้ติดหน้าแฮนด์ติดหมวกกันน็อกหรือจะยืดออกไปก็ใช้ได้ตลอดอย่างไอ้ภาพตอนกลางคืนที่เราถ่ายมาก็ชัดมากนะซึ่งปกติ360นี่มันยากตรงที่ว่าน้อยมันจะเยอะแต่ซึ่งตัวนี้ถ่ายได้ตั้ง 8K ด้วยแล้วก็เราไม่เคยเจอกล้อง360ตัวไหนแล้วกันที่มันแก้น้อยได้ดีขนาดนี้เพราะว่าเอาเรียกว่าง่ายๆว่าเล่น Insta 360นะทุกตัวไล่มาเรื่อยๆไล่คุณภาพมาเรื่อยๆแต่คุณภาพตัวเนี้ยคือแบบดีที่สุดในเรื่องของการจัดการน้อยในตอนกลางคืนนะภาพมันไม่ยุบแบบคือภาพมันสวยกว่าเดิมเยอะมากๆแล้วเสียงมันก็คือชัดเลยใช่คือแปลกใจก็จะเห็นลำโพงอยู่ตรงนี้รอบนี้เขามีลำโพงมาวิวมาชัดเลยแล้วแบบเราก็ยืดเราเป็นง่ายๆว่าเราชอบยืดออกไปไกลๆเพื่อให้เห็นรถทั้งคันแล้วเราก็พูดอะไรด้วยอะไรบางทีแล้วเรามานั่งฟังเสียงเฮ้ยได้ยินด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็บางทีก็เอาไว้ใกล้ๆไมค์เอาไว้ใกล้ๆที่หมวกกันน็อกเนี่ยแล้วพูดไปด้วยมันก็แบบมีเสียงเข้าไปในนั้นเลยเราก็รู้สึกว่าอ้าวตัวนี้ไมโครโฟนดีเฉยแฮปปี้มากๆกับตัวเนี้ยใช้ไม่ยากแล้วก็ยังครอบคลุมทุกอย่างด้วยปัจจุบันแล้วก็บางทีถ้าไม่อยากเลือกมุมก็ใช้เป็นซิงเกิลเลนส์ไปเลยแล้วก็เป็นแอคชั่นธรรมดาแล้วก็เดินถืออย่างเงี้ยเดินถ่ายไปทั่วไปก็ได้โดยที่เอากล้องแค่ตัวเดียวก็ได้คือภาพมันสวยแล้วมันลด noise ตอนกลางคืนได้ดีแล้วด้วยเราก็เลยรู้สึกว่าเวลาพกไอ้ตัวเนี้ย Insta 360 X5 ตัวเดียวเนี่ยคือแบบจบเลยรุ่งเช้าได้เวลาที่เราจะเดินทางไปท่องเที่ยวยังฮาลองเบย์กับสถานที่ท่องเที่ยวที่ผมได้ยินชื่อเสียงมานานซึ่งเราจะขี่มอเตอร์ไซค์ไปยังท่าเรือและออกเรือไปยังอ่าวฮาลองในวันนี้การที่เรามาเที่ยวทางเหนือของเวียดนามแลนด์มาร์คสำคัญก็คงจะไม่พูดถึงฮาลองเบย์ไม่ได้กับสถานที่ที่ถูกขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกทางธรรมชาติจากยูเนสโกอ่าวฮาลองหรือฮาลองเบย์จึงเป็นสถานที่ที่ควรค่าจะมาท่องเที่ยวดูสักครั้งสถานที่แห่งนี้เป็นส่วนหนึ่งของอ่าวตังเกียมีเกาะหินปูนน้อยใหญ่กว่า 1,969 เกาะเมื่อขึ้นมาบนเรือแล้วทิวทัศน์ทั้งหมดก็เปิดให้เราเห็นอย่างชัดเจนตอนนี้เรามันนั่งล่องเรือกันที่ฮาลองเบย์นะซึ่งข้างหน้านี้ก็จะมีเขาหินปูนที่เป็นแบบว่ามรดกโลกคือเมื่อกี้เขาบอกว่าเป็นจุดที่จุดยุทธศาสตร์เหมือนกันที่แบบว่าจีนจะเข้ามารบเนี่ยแล้วก็คือเขาเข้ามายากด้วยความที่ตรงนี้มีเขาหินปูนสลับซับซ้อนเนี่ยค่อนข้างมากเดี๋ยวเราจะได้ล่องเรือไปดูตรงเขาหินปูนเนี่ยคือเราเห็นแล้วเป็นหลายๆชั้นเลยสวยมากแต่ว่ามันมีความแบบ PM มีความหมอกลงฝุ่นหรืออะไรสักอย่างเนี่ยทำให้ทิวทัศน์มันไม่เคลียร์ขนาดนั้นแล้วก็เห็นแล้วเห็นเป็นริ้วๆเขาแล้วก็เข้าไปใกล้ๆพี่ชายที่นี่เขามีตำนานมีเรียกว่าอะไรนะมังกรอะไรนะที่พูดใช่ใช่แถมมุกให้ด้วยคือสมัยก่อนเนี่ยเวียดนามกับจีนเขาก็จะมีการไฟติ้งกันใช่ไหมอันนี้เขาก็มีตำนานว่าตรงเนี้ยไอชื่อว่าฮาลองมันเป็นมังกรดำน้ำเขาบอกว่าแปลว่ามังกรที่ดำน้ำอยู่เขามีความเชื่อว่าตรงเนี้ยมันมีมังกรอยู่แล้วมังกรก็พ่นไฟพ่นอะไรออกมาแล้วมันเป็นเพชรนินจินดาอะไรแต่จริงๆอ่ะจินตนาการของเขาก็คือนี่แหละพวกเนี้ยพวกที่แบบภูเขาอะไรพวกเนี้ยคราวนี้จีนเวลามาลบอ่ะมันก็เข้ามาลำบากไงมันก็ติดพวกเนี้ยคือมันเป็นเขาหินปูนเยอะมากอ่ะตอนนี้ก็ได้เป็นมรดกโลกเพราะมันมีถ้ำสวยๆมีอะไรอยู่เดี๋ยวเราก็ได้เข้าไปเดินในถ้ำอยู่ถ้ำชื่ออะไรจำไม่ได้เลยชื่อมันจำยากอ่ะชื่ออะไรนะอ่านยากอะเนาะไปดูหน้าถ้ำก็ได้ใช่ผมรู้สึกเสียดายในความสวยงามที่ต้องบอกตามความเป็นจริงในเวลานี้ว่าสถานที่ที่สวยงามแห่งนี้เต็มไปด้วยฝุ่น PM 2.5 ทิวทัศน์ไม่เปิดอย่างแจ่มชัดอย่างที่ควรจะเป็นภาพสวยๆที่เราได้เห็นเลยต้องถูกบดบังไปด้วยฝุ่นซึ่งในเวลานี้ในโซนเอเชียบ้านเราเมื่อผมได้ไปเห็นทิวทัศน์ที่ไหนก็มักจะต้องเจอกับความรู้สึกแบบนี้
จนมันจะกลายเป็นเรื่องปกติไปแล้วในสถานที่ท่องเที่ยว อันนี้คือถ้ำสวรรค์ครับถ้ำสวรรค์อยู่ในอ่าวฮาลองเบย์ได้ยูเนสโกรับรองเป็นมรดกโลกในปี 1994 ครับนับถึงปัจจุบันก็ 32 ปีแล้ว แล้วถ้าเรียกเป็นภาษาเวียดนามนี่เป็นชื่อถ้ำอะไร ดงเทียนกุงครับ ดงเทียนกุง ดงก็คือถ้ำเทียนกุงคือสวรรค์ เราเข้ามาในถ้ำสวรรค์ถ้ำขนาดใหญ่ของฮาลองเบย์และผมก็เพิ่งรู้ว่าเมย์เพิ่งเคยเข้าถ้ำเป็นครั้งแรกถือว่าเป็นโชคดีของเมย์ที่ถ้ำแรกเป็นถ้ำที่ใหญ่ขนาดนี้เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมยิ้มได้กับความรู้สึกที่ตายด้านในสถานที่ท่องเที่ยวสำหรับผม ถือว่าใหญ่ ใหญ่ แต่แห้งแล้ว แห้งแล้วเนี่ยดำคนเอามือไปจับเนี่ยมันห้ามจับ เล็กเหมือนของปลอมเลย มันใหญ่คงเคยสวยมากอะนี่เวลามันผ่านมานานแล้วเนี่ยคนก็จับไงมันใกล้มือ เข้าถ้ำเลย เหรอ ครั้งแรกเหรอ เข้าถ้ำครั้งแรกเป็นถ้ำจริง อลังการมากถ้ำหินงอกหินย้อยเทียบแต่ดูแล้วไม่ได้เปียกนะไม่ได้มีน้ำเข้ามาแห้งแล้ว เหมือนมันก็ถ้าบนข้างบนยัง ๆซึมๆ ยังซึมๆหน่อยแต่ข้างล่างอ่ะแห้งหมดละ ผมออกเดินทางเพื่อสัมผัสความรู้สึกของผู้คนเป็นส่วนใหญ่ ฉะนั้นหลาย ๆ ครั้งที่ผมอยู่ในสถานที่ท่องเที่ยว ผมจะไม่ได้รู้สึกดีมากไปกว่าที่ได้พาเมย์มาท่องเที่ยว ไม่ทันไรก็เอาออกนะว่างอยู่เหมือนกันแต่ว่าก็ไม่ได้เดินเหนื่อย ออกมาก็ซื้อของครับซื้อของไว้เมย์ อะไรนะ เขาห้ามน้ำขึ้นมาแต่มีน้ำข้างบนนี้ขายนะ ก็สวยไปอีกแบบแล้วตรงนี้ แล้วก็ขึ้นมาก็ต้องลงอีก ได้เวลาที่เราจะออกเดินทางต่อไปยังเมืองต่อไปอย่างเมืองลางซอน นี่เป็นทริปที่เราจะเดินทางกว่า 2,700 กิโลเมตร โดยออกจากประตูท่าแขของนครพนม และกลับเข้าสู่ทางประตูห้วยโกนทางจังหวัดน่าน เป็นรถทริปที่ผมคิดว่าเมย์น่าจะได้ประสบการณ์อะไรมากพอสมควร กับครั้งแรกในระยะทางที่ไกลขนาดนี้ แต่สำหรับผมมันเริ่มที่จะเป็นเรื่องในชีวิตประจำวันไปแล้ว การขี่มอเตอร์ไซค์เป็นเรื่องเคยชินมากกว่าการได้อยู่บ้านอย่างสบายๆเป็นเรื่องตลกแต่จริงที่ผมอยู่ในฝั่งของการเดินทางมากจนเกินไป จนบางครั้งก็เริ่มรู้สึกดีที่มีใครมาร่วมเดินทางด้วย ความโดดเดี่ยวที่เสิร์ฟให้ตัวเองมากจนเกินไปอาจจะไม่ดีเท่าไหร่ ผมเรียนรู้มันและปรับแก้และหาจุดศูนย์กลางของมัน ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะหาเจอในช่วงอายุนี้ กับช่วงเวลาในวัยหนุ่มสาวที่เราทำได้ทุกอย่าง แต่ไม่รู้วิธีที่จะหยุดอะไรสักอย่างที่เราเริ่มต้นมันไปแล้ว